สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยผมดิดนะครับซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับเป็นหนแรกก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมวันนี้ก็ท่ามกลางบรรยากาศที่มืดครึ้มแล้วก็มีท้องฟ้าเนี่ยร้องเป็นระยะนะครับผมอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็เดินทางกลับมาบนห้างคู่ของผมนะครับผมซึ่งฝั่งนี้เนี่ยหรือว่าทางด้านขวามือของผมเนี่ยได้เนรมิตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็แผนของผมในวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาดูพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นด้านซ้ายมือของผมนะครับอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับทุกคนนี่ค่อนข้างที่จะรกมากๆเลยนะครับเป็นอีกคู่หนึ่งครับที่ผมเนี่ยยังไม่ได้เนรมิตใหม่อะไรเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ก็กลับมาดูในคราวนี้เนี่ยว่าจะเริ่มแผนกันอย่างไรแล้วก็จะทำใหม่แบบไหนนะครับทุกคนก็ต้องมาดูพื้นที่ไว้ก่อนนะครับเพราะมันยังมีอะไรให้ตกแต่งอีกมากมายเลยนะครับทุกคนดูดิค่อนข้างที่จะรกแล้วก็จุดตรงนี้เนี่ยเป็นไผ่หนามล้วนๆเลยนะครับผมพวกไผ่หนามเนี่ยมันจะมีหนามเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังมากกว่าเดิมนะทุกคนคือระวังมากเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นแผนของผมในคราวนี้นะครับผมอาจจะกลับมาเนรมิตใหม่ตรงนี้เลยนะครับบอกเลยว่าไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับเพราะแผนตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในหัวของผมแล้วนะครับว่าผมเนี่ยจะทำแบบไหนนะครับทุกคนก็มาติดตามรับชมพร้อมกับผมเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยอาจจะมาเคลียร์พื้นที่ก่อนนะทุกคนคือจะทำให้มันโล่งไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ไว้คราวหน้าเนี่ยจะได้มาทำอะไรให้มันสะดวกกว่านี้นะครับผมโอเคครับยังไงก็เดี๋ยวผมพักกันสักแป๊บหนึ่งนะเพราะผมเพิ่งขึ้นมาถึงนะโหเหงื่อแตนเลยนะทุกคนคืออบอ้าวมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวพักหายเหนื่อยปั๊บเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มเคลียร์ทำความสะอาดกันเลยดีกว่านะครับผม
เนี่ยก็เคลียร์พวกกิ่งก้านไผ่นะครับแล้วก็พวกใบไม้เนี่ยที่มันทับถมในที่พักของผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าพวกใบไม้ไผ่เนี่ยที่มันทับถมลงมาในที่ฝ้าของผมนะมันทำให้ฝ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะกรอบมากๆเลยนะครับเวลาเราขึ้นหรือว่าเราทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะทุกคนดูดินี่นะครับคือถ้ามันไม่มีใบไผ่ทับถมกันเยอะเนี่ยมันจะอาจยังใช้งานได้นานกว่านี้นะครับเพราะใบไม้ที่มันทับถมกันนานๆเนี่ยมันทำให้เวลาฝนตกเนี่ยมันจะมีน้ำค้างนะครับแล้วก็มันก็หมักหมมอยู่กับพวกใบไม้แบบนี้นานๆเนี่ยมันก็ทำให้เนี่ยพวกไผ่เนี่ยมันกรอบมากๆเลยนะครับทุกคนก็ต้องระมัดระวังกว่าเดิมเยอะเลยนะครับนี่ทุกคนดูดิโล่งกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมมองเห็นได้อย่างชัดเลยนะว่ามันโล่งขึ้นเลยนะครับประมาณนี้เลยนะนี่ที่ผมเคลียร์นะครับผมนี่เดี๋ยวผมก็จะต้องนึกอีกทีหนึ่งนะว่าจะทำที่พักใหม่แบบไหนนะตรงนี้บอกเลยว่าจะไม่ทำเหมือนเดิมแน่นอนนะทุกคนโอ้โหทำไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะทุกคนแต่เหงื่อเนี่ยไหลยังกันน้ำเลยนะแล้วก็ท้องฟ้าเนี่ยร้องเป็นระยะนะไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ผมหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงผมก็จะต้องเคลียร์บริเวณตรงนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วก็กลับไปกลางไฟชีนนะครับผมแล้วก็ไว้เป็น EP ต่อไปเนี่ยผมก็จะมาเริ่มงานตรงนี้กันเลยนะครับมือแล้วเว้ย น
เรียบร้อยได้เสาแล้ว1 ต้น
ตอนนี้เนี่ยฝนก็ได้ตกลงมาแล้วนะครับผมคิดว่าอีกสักประมาณสัก10-15 นาทีเนี่ยอาจจะมีฝนชุดใหญ่ลงมานะเพราะท้องฟ้าเนี่ยร้องตลอดเลยนะครับผมแล้วก็ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมเนี่ยผมเนี่ยต้องตัดต้นไผ่นะครับบริเวณตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งผมจะบอกเลยว่าที่ผมต้องตัดออกเนี่ยเพราะมันไม่สามารถกางไฟชีตได้นะครับผมนี่ถ้าผมไม่ตัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบมากนะเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะสาดลงพื้นนะครับแล้วก็มันก็จะทำให้พื้นตรงนี้เนี่ยเปียกได้นะทุกคนก็ประมาณนี้นะที่ผมตัดออกไปเนี่ยครับต้นนี้นะครับที่ผมตัดแล้วก็มันสามารถกางออกไปข้างนอกได้นะครับผมนี่พ้นจากพื้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ก็ตรงนี้นะครับต้นหนึ่งครับที่ผมตัดออกไปนะส่วนไผ่ที่ผมตัดออกเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าผมเนี่ยจะทิ้งนะครับผมทุกคนคือผมวัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับไผ่ที่ผมตัดออกเนี่ยผมจะไปต่อเติมฝั่งนู้นเลยนะครับผมนี่ไปต่อเติมฝั่งนู้นนะครับผมก็เลยต้องตัดอยู่แล้วนะครับผมนู้นฝั่งนู้นก็ต้องตัดนะครับเพราะผมจะเนรมิตฝั่งนู้นมาใหม่นะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับช่วงฝนตกแบบนี้นะโอ้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะเดี๋ยวจะรอดูอีกทีหนึ่งว่าฝนเนี่ยจะกระหน่ำหนักขนาดไหนนะ
ตอนนี้เนี่ยกับข้าวของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกท่านเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมเอาเมนูค่อนข้างที่จะพิสดารไปหน่อยนะครับผมคือนี่นะครับเขาเรียกว่าอึ่งปากขวดนะครับเอาไว้มาย่างให้แห้งเลยนะครับผมถ้าใครเนี่ยที่ไม่ทานเนี่ยผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็บอกเลยว่าหาค่อนข้างที่จะย่างนะครับผมแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยได้กินหนหนึ่งนะครับผมก็ต้องรอช่วงฝนแรกเท่านั้นนะแล้วก็กิโลหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะแพงด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่ผมมาทำวันนี้นะครับนี่ครับคืออึ่งย่างนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นผัดเผ็ดหมูนะครับทุกคนนี่อันนี้เป็นผัดเผ็ดหมูที่ผมทำนะครับผมแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะครับผมมาทุกคนก็หิวข้าวแล้วนะครับผมมาทานข้าวพร้อมกับผมเลยนะครับลองผัดเผ็ดหมูก่อนเลยนี่นะครับผัดเผ็ดหมูอืมอืมตัวนี้น่าจะมีไข่นะครับทุกคนมาดูไข่เน้นๆนะครับอืมนี่นะครับไข่เน้นๆเลยอืมอืม
ตอนนี้เนี่ยก็ดึกมากๆแล้วนะทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยทานข้าวเสร็จนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกท่านเลยนะครับที่ผมเนี่ยทำกับข้าวเนี่ยบางทีอาจจะไม่ถูกใจหลายๆท่านนะครับยังไงผมก็ต้องขออภัยนะก็มันเป็นอีกหนึ่งอาหารนะครับที่ค่อนข้างที่จะหากินยากนะเหมือนที่ผมบอกไว้นะครับผมวิธีของคนบ้านนอกตำป่าตำข่าวเนี่ยก็ทานกันประมาณนี้เลยนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวยังไง ในค่ำคืนนี้เนี่ยผมก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับผมแล้วก็รอทุกคนเนี่ยมาติดตามได้นะครับใน EP ที่2นะครับที่ผมเนี่ยจะเนรมิตตรงนั้นนะครับคือจุดพักตรงนู้นเนี่ยใหม่เลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งห้างคู่นะครับผมที่ผมเนี่ยต้องกลับมาเนรมิตใหม่เลยนะครับเดี๋ยวจะออกมาในรูปแบบไหนก็รอมาติดตามพร้อมกับผมเลยนะครับเพราะวันนี้ผมก็กลับเข้ามาเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว EP ต่อไปก็ลงมือทำกันเลยนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็มาติดตามรับชมกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนในบรรยากาศกลางคืนแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผมวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับผมฝันดีนะครับ